สวัสดีครับผมนี่เดียวพากินดินพาซ่อมครับวันนี้มาอยู่ที่อู่พี่นนท์เซอร์วิสนะครับวันนี้ก็จะเข้าไปดูว่ารถเป็นไรเลี้ยวสุดๆแล้วมันจะดังก๊อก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 ก็ลองปรึกษาพี่นนท์ดูครับพอบอกปุ๊บนี่พี่นนท์จะรู้เลยเดี๋ยวตามมาครับว่าพี่นนท์จะรู้เปล่าครับครับไปถามพี่นนท์ดูครับสวัสดีครับช่างนนท์อยู่ไหมครับอยู่ตรงนู้นนะคะอ๋อครับผมขอบคุณครับท่านผู้ชมเราไปตามหาพี่นนท์พี่นนท์อยู่ไหนครับต้องตามหาพี่นนท์ก่อนโอ้ช่างนนท์ตามหารถเยอะครับวันนี้สวัสดีครับพี่สวัสดีครับใช่ช่างนนท์ไหมครับไม่ใช่นะครับตามหาเราตามหาช่างนนท์ครับอยู่ทางไหนเนาะเดี๋ยวช่างนนท์อยู่นี่เปล่าครับพี่ใช่ช่างนนท์หรือเปล่าครับใช่ไหมครับไม่ใช่ครับอย่างวะตามหาท่านผู้ชมครับโอ้หาตัวรถเยอะหาตัวเจอยากเราตามหาช่างนนท์ก่อนครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับใช่ช่างนนท์ไหมครับใช่ช่างนนท์ไหมครับใช่ครับอ๋อนี่ครับเจอครับท่านผู้ชมครับนี่เจอนะครับนั่งอยู่โอ้โหหลบมุมตามหาตั้งหลายช่างไม่เจอสวัสดีพี่นนท์เลยนะครับโอ้โหนี่ผมสวัสดีครับผมจะมาปรึกษารถดังก๊อกก๊อกก๊อกนะพอจะรู้ไหมครับว่าเป็นยังไงมันต้องเช็คดูต้องเช็คดูนะครับเดี๋ยวนี่เดี๋ยวต้องให้พี่นนท์เช็คดูเดี๋ยวพี่นนท์ตอนนี้พี่นนท์ทำงานก่อนครับแป๊บนึงครับท่านผู้ชมหลังจากที่เช็คแล้วนะครับเราก็ได้ขึ้นดูแล้วปรากฏว่าเขาก็เป็นอย่างที่คาดคิดไว้ไม่ผิดนะมันก็ยางกันฝุ่นขาดแต่เนื่องจากว่าเพลามันเสียอยู่แล้วก็เลยจะเปลี่ยนพอดีนะครับถ้าเกิดเมื่อไหร่เลี้ยวมันดังก๊อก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 อย่างเงี้ยก็แสดงว่าเพลาเริ่มจะไปแล้วล่ะนะครับเรื่องเท่าแก่ครับเองครับรถเยอะนะครับลูกค้าเต็มแล้วครับรถเทียบเลยครับตอนนี้อยู่ช่างนนท์ไม่ทันครับลูกน้องต้องลงมือเองครับตอนนี้แก่ใหญ่นะครับเทียนเทเลซอย7แยกไหนครับเทียนเทเลซอย7แยก6นะครับเข้ามาได้ครับเพราะเลี้ยวขวาเข้ามาแยก6แล้วก็จะมีป้ายอู่บอกนะครับพอเข้ามาปรึกษาได้นะครับนี่ก็ช่างใหญ่คนนะครับโอ้โหระบบไฟครับนี้มีหลายระบบของคุณผู้ชมจะครบทุกวงจรนะครับเหลือแค่ทำสีนะครับเดี๋ยวมีไฟฟ้าห้องเครื่องช่วงล่างช่วงบนได้หมดครับจะช่างเล็กกระดาษทุกช่วงแล้วช่าง